ครับผมแอร์ทำใหม่ครับผมโลกแสงสว่างทำให้ผมครับผมเครื่องดีปั๊มดีโอ้โหปั๊มป่าด้วยล่ะไม่มีควันเลยนะครับผมครับคนหนักไม่มีโดดนะครับผมครับผมความร้อนปกตินะครับ